สวัสดีครับเมื่อนี้ผมพามาเบิ่งหลังจากพายุเข้ามา2 มื้อ3 มื้อแล้วครับฝนตกครับมื่อนี้ก็น้ำเต็มห้วยเต็มห้องแล้วครับนกสะดุ้งแล้วครับพี่น้องผมพามาเบิ่งครับบรรยากาศครับในการยกสะดุ้งครับฝนมาปลามี่ครับเดี๋ยวได้กินนะครับน้องบ้านห้องเบิ้งครับพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งครับรุ่นนี้ครับโอ้ได้ฮอดอีกับปูบ้างแน่โอ้ปูก็ถือมือนี่น่ะเขาท่าตัวละเนาะพกเบิดมือเบิดเล่นยังว่าเราไปทับบอลอย่างไรมากเลยวันนี้ไปซ้ำไว้ชัดอื่นมาได้บัตรไปแล้วก็กินไปโอ้ใช่อยู่คนกับพกกันนี่เพราะมันก็เบียบมือนี่มันได้อยู่แล้วพอมันลงได้ไหมมันล้อมยังบ่เมื่อปานนี้พกคือกันอยู่คนมาถือปานิ่นมาถึงยุทีนะมีคนให้เจ้าถืออยู่แล้วคนละตัวก็ยังไงได้ปลาคอได้ยูปลาคอน่ะเส้นหาเนี่ยเพื่อ2 สั้นดิที่บ้านเราไม่ดังนะเป็นเบิดแล้วแทกปัดไปฟ้อมไปคนเลยเบิดมาเสียเรียบเว้ยอันเมื่ออันถึกเฮ้ยเป็นถือสุบบาทอยู่เนาะแล้วมันไพ่จัดสันตัวบรรยากาศครับโอ้โหเพื่อนมานั่งไหนไปแล้วเขามาหมดตะวันแล้วตัวเขามาควบบ่าที่นี่มันจะไปไม่โลกก็ไปไม่โลกถ้าย่ายเราแบบนี้ถึงขายแล้วเลือกไปอันนั้นเลือกปักกิ่งมาพกตัวหนึ่งเลยพกนะพกไก่กันบอกเบิ้งนี่ได้ยังขาเบิ้งมือเบิดเล่นตีมูย่ายนะกระไดเบิดมือให้เจ้าออกเบิดมือนี่มือนี่ก็ได้เมื่อแล้วนะอยู่ใครย้อนถือสุบาทอยู่เนาะมันเป็นตะขานนี่มันเป็นยังไงถ้ายกเตียนมาจากถึงเมื่อแล้วถ้ายกเตียนเนี่ยถึงเมื่อกินมันเอาเจ็ดแนวมาสุดนะชั้นเฮือนตัวดำนะชั้นบนบ่เห็นไปไหลน้ำลงมามันยกเราก็ยกไม่นำโขงกันได้เราเพื่อนได้สมัยคนไปน้ำโขงปฏิโสอยู่จังไดท่าอยู่เนาะอยู่หากินครับยังน้อยเนี่ยเที่ยวเนี่ย ยังหน่อยเพราะฉะนั้นครับเพิ่นว่าเที่ยวเช้านี้ว่างหัน
ติดเยอะกว่านี้นั่นวะ หลายกว่านี้อีก โอ้ หอบกระดุงเท่หั่นแหล้ว โห อีหยังน้อยเนี่ยกระดุงห้างมันเส้น3เส้น0พวกเรากระดุงข่อยโอ้ยกระดุงห้าง อืม เส้นก็เต้นออกมองห้างมาแล้วเพิ่นก็มันหัวสุบเสเลแต่ว่าปามน่ะตัวไข่เด้ ใครก็หันบ่ต้องหันตัวน้อยนะ แบบนี้มันตัวใหญ่ขึ้นเด้ปลานิ่นก็ได้ อืม โอ้มีสิแหลกน้อยหลายโอ้ยน้อยหั่นล่ะเนาะกระดุงมันนี่รอดเบิดนะ อืม ต้นไม้มายกนะหอบกระดุงเท่พุ่นแล้วว่าหั่นโอ้ยนางก้อนเถาะขาแข็งเกะเลเอามันสิย่างไปบ่นี่ได้คือเก่าปามโดดกินนั่นพุ่นน่ะดอกหญ้าอยู่ได้พุ่นน่ะ ทุ่มปลานิ่นไปใส่เบิ่น ก็สิอยู่นี่ล่ะนรุ่นได้2ตัว อืม นรุ่นได้2ตัวหูได้ตัวหนึงตัวน้อยเด้เชือนบ่มาน่ะบ่มีจักตัว ก็ได้ลงไปเบิ่งทั้งหอยใหญ่เนาะให้เจ้านั่นบ่ โอ้ยหมวยใหญ่ยังได้ได้หนุ่มก็จะหมายกขึ้นเด้ ท่านบ่ เราก็ได้คือกันหั่นแหละกลับเส้นหาแล้วเด้อบ รรยากาศท้องฟ้ายังมืดครึ้มอยู่ครับมื้อแลงของใส่สิตกอีกครับพี่น้องนี่ครับน้ำเต็มเลยครับพี่น้องท้องฟ้ายังมืดครึ้มอยู่ครับใส่สิตกอีกอยู่ครับเลี้ยงท้องฟ้ามืดเติบอยู่ครับน้ำหายครับพี่น้องน้ำไหลน้ำไหลครับพี่น้องดีแต่บ่ท่วมครับคือ ได้รุ่นขึ้นเมื่อเราสมัคร ยังมาขึ้นเมื่อเลยในรุ่นก็ไม่ประเบียบยังอยู่หันอยู่ ต้นคองผูกขาดยกขวาใส่มัดมือบ่ได้ต้นคนคอง ถูก เอาทุกอย่างปุดไว้ บรรยากาศครับน้องกระดุงครับฝนตกพายุเขาก็ดีใส่เดือนมาใส่จากมืออยู่นี่เดี๋ยวนี่ตอนนี้เนาะบ่กินว่ามือไหนมันแดดพุ่นเนี่ยคือมันซีนบ่กินนี่ปานนี้บ่กินไงบ่กินฉันขอมาใส่แล้วนุ่นพี่น้องเดี๋ยวมาโยคนมันก็ได้หอบกระดุงให้กันเลยโยคนเลย มันเล่นนี่ก็โหกคือกันแล้ว ตัดดอกงามพวกตัวทับเขียนกูพี่ตัวดูมันรวยออกกระดุม เดี๋ยวมือหนากันเหงื่อเขียดมาใส่เนี่ยมือกันงั้นแดดกันอายุออกกันนี่บ่อนอยู่คนนี้ฟังนั่นคนนี้หอยใหญ่น่ะทั้งนั้นพุ่นน่ะเขาเจ้ายกน่ะล้านอันบ่อนมาน่ะเขาเจ้ายกขึ้นน่ะโอ้มันสะอ่อนให้ยังเนี่ยหอยใหญ่น่ะปลามันขึ้นทั้งนั้นหลายเด้ทั้งหอยใหญ่
ขึ้นง่ายกว่าทั้งนี้มาเบิ่งครับ เบียร์ครับพี่น้องนู่น จะไป นี่ครับพอได้อยู่ครับพี่น้องฟังนั่นก็ได้บรรยากาศครับสะดุ้งครับร่ำหวยนะครับปลากำลังลงเลยครับพี่น้องใส่รอบไปนี่ครับปลากำลังลงครับในท้องหน้าจะตุกครับได้หมอกใส่กาแฟน้ำเบิดเลยครับนี่นี่ครับปลากำลังลงรอบครับพี่น้องซิวได้หมกแท้ๆนะครับนี่ครับดูหากินร้านบ้านห้องสะดุ้งครับ ไม่โต๊ะตอนนี้ให้หมามานั่งก่อนครับคนแคมป์ก็มันอยู่ฟังนั่นหวะ ฟังนั่นแล้วเพิ่น เพราะว่าเห็นทุกม้วนขับ3 ล้อไป อืม นี่ครับนี่โอ้มันครับนี่ ปลาค่ะปลาเยอะแยะเขาก็ไม่ได้กินเด้อพี่น้องมาแตะเศร้าคนปลาได้หลายแห้งลำบากปลาแอ๊ะเสือแดงแล้วก็ลำบากปลาอยู่ บรรยากาศครับหลังจากพายุเข้าครับสายชนรับประทานครับนี่ครับคลิปนี้ก็จบซ้ำนี่แหละครับขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมได้ทำคลิปต่อๆไป
น้ำเลยครับ สวัสดีครับผม